เชเชงเซาชื่อนี้มาจากภาษาขอมสวัสดีครับจากคลิปที่นำเสนอนี้น่าจะยุติเรื่องความสงสัยที่มาของชื่อเสียทีแต่เดิมเข้าใจว่าชื่อนี้น่าจะมาจากภาษาเขมรน,นั่นเป็นความเข้าใจผิดเพราะความไม่รู้เมืองนี้แปลว่าคลองลึกหรือแม่น้ําลึกหมายถึงแม่น้ําบางปะกงนั่นเองเป็นเมืองที่รู้จักกันดีในสมัยขอมเรียกคลองลึกภาษาขอม คำว่าคลองหรือแม่น้ำคือสตึงคล้ายกับเมืองสตึงตแตรงในเขมรปัจจุบันเมืองสตึงตแตรงชาวลาวเรียกว่าเมืองชิงแตงเมืองคลองลึกคลองคือสตึงคำว่าลึกคือจเจริญวคำออกเสียงว่าสตึงจเจริญวหมายถึงคลองลึกก็คงจะหายสงสัยเสียทีในข้อมูลว่าชื่อนี้เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ไม่น่าจะมาจากภาษาเขมรน,นั่นเป็นสิ่งถูกต้องแล้วเพราะคำนี้เป็นภาษาขอม สรุปอีกทีว่ามาจากภาษาของแน่นอนเมืองชเชิงเซาเรียกกันโดยทั่วไปว่าเมืองแปดริ้วหลายคนเข้าใจว่าชเชียงเซาไทยยืมมาจากเขเมรแต่ที่จริงคำนี้เป็นคำของที่พูดกันมากกว่าสี่พันปีผมเขียนคำว่าสตึงเจรเรวด้วยอักษรของมาให้ดูวันนี้เสนอภาษาของในภาษาไทยนำมาเล่าให้ฟังจะนำมาเสนอไปเรื่อยๆเพราะมีเยอะมาก คนไทยจะได้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงเสียทีวันนี้นำเสนอมาเพียงเท่านี้รอฟังคำต่อไปอีกมากมายสวัสดีครับ